มีอย่างเบิ่งอย่างครับพี่น้องช่วงนี้ฝนตกฟ้าโล่งครับพายุเข้าอย่างหลังบ้านกรีดบ่ได้อยู่2 มื้อแล้วครับน้ำท่วมถ้วยตรงลงเจียงเล้งมีแต่แมงงองแงงตั้งแต่ร่อนก็เขียวน้ำจะเริ่มเน่าแล้วนะครับกรีดไม่ได้ก็มีแต่ฟ้าฝนตกลงมาแช่ขังนะครับเป็นน้ำจากฟ้าไม่ใช่น้ำจากต้นยางบรรยากาศป่ายางหลังบ้านกับประมาณนี้ครับแต่ละหม่องแต่ละวันก็จะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนนะครับมีหมากเห็บมีลมมีฝนแตกต่างกันก็คือฝนตกครับ